ข้างล่างเปิดมีแผ่นอะไรเปิดแสงไหมเป็นอะไรคะเป็นอะไรคะแม่ภาษาไม่ได้ฮะมีใครพูดได้บ้างปวดตรงไหนปวดตรงแผลนี่หรอปวดตรงไหนอาจารย์เข้ามาไปได้ยังมีใครพูดไทยได้บ้างครับพี่มาแล้วนี่ตู้เมียตู้หมูตรงไหนไม่หลงเน่าปวดตรงไหนถามเขาว่าเน่าอ่ะใช่ตีตามไปดีกว่าคะให้หลังอุ้ยใช่มันแฟกเจอร์ปะวะใช่ต้องหาไหมกำลังคิดอยู่ถ้าแฟกเจอร์จะต้องแบบไม่ดังไหมเราพลาสติกไม่ได้เดี๋ยวอันนี้ลองถ่ายแผ่นได้ไหมครับถ่ายซีกันเลยยาวเลยค่ะยาวไม่มีพลาสติกแต่ว่าเราก็ได้เดี๋ยวแป๊บนึงค่ะแป๊บนึงคุณพ่อถ่ายไม่ได้ค่ะเป็นตั้งแต่วันไหนเป็นเมื่อวานแล้ว2 วันหรือเปล่าน่าจะน่าแค่มอที่แก่แล้ววันที่12เป็นวันที่12มันเอาฝาออกแล้วเข้าไปครับแบบอยู่ICUนะตาอีโดมลงกระตาเป็นไรจ๊ะเขาว่ายังไงคะบาพี่ว่าเราหนังกระตาตาบาดเจ็บอ่ะพอเจ็บมาอ่ะใช่เจ็บมาตอนนี้เราจะให้ใครช่วยยังไงดีจ้าตาอากูมะนาวเนี่ยใส่ชาเนี่ยมีเปรี้ยวกับเปรี้ยวเราไว้มาแล้วมะนาวเดียวด้วยเนาะที่คนหมดเลยจะหายไม่ที่ตัดจะขนาดเปรี้ยวมาเนี่ยเราไว้แม่เนี่ยซื้อปลามันเลยลงกระตาใกล้ดาเนี่ยเนาะมาคนช่วยหมดเลยคนช่วยเยอะเนาะเขาล้อเนี่ยเปรี้ยวมันกระตาที่ซื้อเนี่ยกลางวันเนาะเราจะหาเปสนามได้เจอตรงไหนนี่ล่ะขอจิ้นนิดหน่อยเราอะตอนนี้อะอะไรนะตอนนี้ทำเสร็จแล้วก็จิ้นนิดหน่อยวะอันนี้จิ้นนี่ทำแล้วเจ็บนิดหน่อยอันนี้จิ้นนี่วะเจ็บอยู่ไม่เป็นไรเจ็บอยู่จ้ะไอ้ไหนล่ะมือกดไว้อย่างนี้มือกดไว้อย่างนี้มือกดไว้อย่างนี้ให้เรายกแรงนะกำมันยกคนก็ได้มันบาลานซ์เนี่ยได้อยู่โอ้พี่จับเอว2จับเอวเยอะมากไม่ต้องพอแล้ว
นี่แหละ เข้าไปอีกนิดนึงเขาบอกอย่างเงี้ยฮะเมื่อกี้มันเป็นน้องผู้ชายเข้ามาใส่เสื้อสีดำกางเกงขาสั้น แล้วลึกแค่ไหนเราไม่รู้ด้วย แต่เมื่อกี้น้องผู้ชายนั้นมันเดินลุยออกมานะพี่ ไหนที่อยู่คนเดียวไม่มีข้าวกิน อ๋อ นู่นนะเขาชี้มุกเขาชี้ละชี้เป้านู่นนะ มาแล้วใจลึก